ครับพบกับผมช่องพี่ตะหกล้อซิ่งครับเมื่อกี้พาไปดูที่เทแล้วครับพามาดูบ่อกันบ้างครับมาดูครับรถปีนบ่อครับใส่ดินเยอะๆอย่างงี้จะขึ้นไหวไหมครับโอ้ขึ้นแบบนิ่มๆเลยครับสบายๆครับนี่จะเป็นงานขุดคลองครับใช้แมคโคร ZX 200ครับเตชิครับเดี๋ยวต่อไปครับของเสียไทยครับเมื่อกี้พาไปดูที่เทครับทีนี้ตามมาหาที่บ่อเลยครับพามาดูรถแมคโครกันครับมาดูครับมาใส่กี่ตักครับ2แล้วครับ3ครับ4 ตักครับ5 ตักครับโอ้ใส่อีกครับโอ้6 ตักครับผมโอ้เกือบเต็มกล่องครับเต็มกล่องแล้วครับดูเสียไทยขึ้นบ่อนะครับโอ้ขึ้นแบบนิ่มๆเลยครับสบายๆครับทางแค่นี้ครับแรงครับเดี๋ยวมาดูกันนี้กันบ้างครับใส่ค่อนข้างจะเยอะครับน่าจะเป็นงานเหมาครับ
เต็มแล้วครับดูคันนี้ปีนบอลครับไปคิวของร็อกกี้ครับมาไวมากครับโอ้คนขับแมคโครนิ่มมากครับเต็มแล้วครับมาแล้วครับฮีโน่ครับมาดูฮีโน่ปีนบอลบ้างครับ
อลังการครับคันนี้ครับโอเคได้สบายครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับฝากกดติดตามช่องพี่ตะ600ซิ่งด้วยนะครับสำหรับน้องๆหนูๆพี่ๆคนไหนที่ชอบ